อะไรนะครับ เจริญธรรมยามค่ำคืนอ้าว อะไรนะเจริญธรรมยามเที่ยงครับ นะลืมนะยังเที่ยงอยู่เลยเนาะวันนี้ก็เป็นช่วงเวลาพักเที่ยงนะกลับมาพบปะพูดคุยกันนะบรรยากาศภาพเสียงโอเคครับอาจารย์ ภาพเสียงโอเคเนาะคุยกันเรื่องอะไรดีพอดีมีคำถามเมื่อคืนที่อ่านแล้วน่าสนใจครับอาจารย์ครับ อะไรคือเหตุที่ทำให้เรามาเวียนว่ายตายเกิดครับ แล้วเราจะหลุดออกจากการเวียนว่ายตายเกิดได้อย่างไรครับสาธุสาธุเหตุคือความหลงนะหลงคือไม่รู้นะเราก็เลยวนอยู่ในวัฏจักรที่หาทางออกไม่ได้ยาวนานมากนะเราจะมีโอกาสพ้นได้ก็ต่อเมื่อในสมัยที่มีพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอุบัติขึ้นเท่านั้นนะเหตุที่จะทำให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดไม่ได้คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดเรื่องการเวียนเกิดสรรพสัตว์ที่เวียนเกิดเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากนะแต่ถ้าเราได้ฝึกเจริญสติสมาธิปัญญานะเราก็จะพอเห็นตามได้พอที่จะรู้ตามเห็นตามได้นะพอที่จะรู้ตามเห็นตามได้แต่มันต้องฝึกอ่ะเพราะธรรมะเนี่ยถ้าเราไม่มีกำลังรองรับเลยนะกำลังสติสมาธิรองรับเลยเนี่ยมันจะขัดแย้งกันมันจะไม่เอานะมันจะไม่เข้าใจนะบางครั้งเนี่ยต้องศึกษานานมากกว่าจะเข้าใจในแต่ละบทแต่ละบาทที่ท่านแสดงไว้การฝึกนี่ครับอาจารย์ครับมีหนทางการฝึกยังไงบ้างครับอาจารย์ครับท่านเรียกว่าสัมมาทิฏฐิคือการเปิดใจในการศึกษานะไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะกลัวไม่ลำเอียงเพราะหลงไม่ลำเอียงเพราะความโง่เขลาเรียกว่ามีใจที่เป็นกลางมันจะเกื้อกูลการศึกษาได้นะทั้งการฝึกเจริญสตินี่ฝึกเจริญสติฝึกเจริญสมาธินี่จะเป็นสิ่งที่เกื้อกูลนะให้ความรู้มันยิ่งนะให้ความรู้มันยิ่งมันมีบางคนครับอาจารย์ครับที่ต้องการอยากพ้นทุกข์แต่ว่าไม่มีความกตัญญูครับมันจะเป็นไปได้ไหมครับที่จะทำให้คนคนนั้นพ้นทุกข์ได้ครับคือธรรมะเนี่ยมันจริงๆแล้วมันมีเขาเรียกว่ามันมีฐานในการศึกษาในการเรียนรู้เราเรียกว่าฐานของใจที่จะเกื้อกูลในการศึกษาได้นี่นะเราเรียกความเป็นมนุษยธรรมที่สมบูรณ์มันถึงจะพอมีกำลังของสติปัญญาในการเรียนรู้ธรรมะที่ละเอียดยิ่งขึ้นไปนะซึ่งความเป็นมนุษยธรรมที่สมบูรณ์เนี่ยมันจะมีความกตัญญูอยู่ในนั้นด้วยจิตสำนึกของความกตัญญูจะมีอยู่ในนั้นด้วยอาจารย์ครับความกตัญญูที่เรากล่าวถึงกันนี่ครับถ้าลูกคนหนึ่งนะครับที่ไปหาเงินแต่ทีเนี้ยส่งให้แม่ไปแล้วส่งให้พ่อไปแล้วแต่ว่าเรามีกำลังแค่สมมุตินะครับเดือนละ5,000ทีนี้ท่านไปใช้ไม่ถึงเดือนท่านกลับมาขอเพิ่มถ้าเราไม่ให้ถือว่าเราอกตัญญูไหมครับคือเราก็ต้องดูเขาเรียกว่าอะไรล่ะเขาเรียกว่ามีปัญญาเข้าไปศึกษาดูให้แยบคายเนาะเรื่องพวกเนี้ยว่าความจำเป็นในการเข้าไปใช้เนี่ยมันติดอะไรมันขาดตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยอันนี้เป็นรายละเอียดนะจริงๆแล้วในความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยคุยกันได้อยู่แล้วแหละนะคุยกันได้บอกกันได้ว่าเรื่องมันขาดมันอะไรยังไงเนี่ยนะความต้องการของพ่อ
แต่ละคนก็ต่างกันพ่อแม่บางคนก็ไม่ต้องการอะไรจากลูกมากแค่ต้องการให้ลูกรับผิดชอบตัวเองได้ก็โอเคแล้วแต่พ่อกับแม่บางคนก็หมายคาดหวังเลยว่าลูกจะต้องดูแลเราดีแบบนั้นแบบนี้แบบนี้มันก็ภาพในหัวเนาะท่านจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยเราเอาเงินทองไปกองไว้เป็นภูเขาหรือเราจะหอบท่านไว้บนบ่าบนไหล่ก็ยังไม่ถือว่าเป็นการทดแทนคุณของบิดามารดาพวกคุณของบิดามารดาเนี่ยมีมากมายหาประมาณไม่ได้แต่การน้อมนำให้บิดามารดาเนี่ยได้รู้จักกับธรรมก็คือสิ่งที่จะเกื้อกูลให้เราใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตเนี่ยได้ดีขึ้นเนี่ยท่านก็จะเติบโตคือไม่พาตัวเองวนกลับไปสู่ความทุกข์ท่านจะสามารถพัฒนาทางจิตใจได้นะการทดแทนคุณที่ยอดเยี่ยมก็คือน้อมนำให้พ่อกับแม่ได้รู้จักกับธรรมะแต่ในเบื้องต้นในการดำเนินชีวิตพื้นฐานเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกันแต่ความสามารถเราจะช่วยท่านได้มากน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับกำลังของเราด้วยนะเราอยากจะช่วยแต่มันไม่มีช่วยอย่างนี้นะเอาไว้เราอยากจะช่วยนะแต่ว่าเราช่วยได้เท่านี้นะเราจะบาปได้ก็ต่อเมื่อเราทอดทิ้งไม่เคยเห็นเลยอย่างเงี้ยนะไม่เคยดูแลหัวใจของท่านเลยอย่างเงี้ยนะนั่นบาปแต่ถ้าเราให้อยู่แต่ว่าเราอาจจะให้ได้ไม่เต็มที่อาจจะให้ได้ตามกำลังอาจจะไม่ถูกใจเนาะมันก็ได้ตามเท่านั้นนะเหมือนตอนที่ลูกขอพ่อขอแม่อย่างเงี้ยนะพ่อแม่ทำงานได้เท่านี้แต่ว่าลูกอยากได้โทรศัพท์ iPhone อย่างเงี้ยบางทีมันเกินไปบางทีมันเกินตัวไปมันก็มีรายละเอียดของความบาลานซ์ของมันนะ ซ่องเมย์ก่อนก็ได้ นะอาจารย์ครับมีอีกกรณีหนึ่งครับที่ทางเจ้าที่ธรรมถามเข้ามาครับเขาถามว่าเขาเป็นเด็กเกิดมาเนี่ยพ่อทอดทิ้งครับแต่ทีนี้เขาก็หาเงินส่งตัวเองเรียนจนจบแต่ทีนี้เขาก็ถามว่าเขาจำเป็นไหมที่จะต้องดูแลพ่อเพราะว่าพ่อเนี่ยทอดทิ้งเขาแต่ตอนเป็นเด็กถ้าเขาไม่ทำแล้วเขาจะบาปไหมครับมันเป็นเรื่องของวิบากกรรมนะมันเป็นเรื่องของวิบากกรรมของคนแต่ละคนเกิดมาบางคนเกิดมาแล้วสามารถต่อสู้ชีวิตได้โดยที่ไม่มีใครดูแลคือแบบค่อยๆพัฒนาไปได้แต่ให้เรารู้ว่าใครแบบเกื้อกูลชีวิตเราเรียงลำดับความสำคัญตอนอาจจะไม่ใช่พ่ออย่างเงี้ยนะอาจจะเป็นยายหรือตาหรือลุงที่เกื้อกูลเราแล้วก็ดูแลเขาเรียกว่าตอบแทนคุณท่านนะจนมาถึงความเป็นพ่อนะถ้าทำได้มันก็ข้ามกำแพงของใจเราเองนะพอใจเราเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผลแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเราปฏิบัติธรรมไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นเหตุปัจจัยที่ละเอียดนะถ้าไม่มีเรื่องราวแบบนี้ถ้าไม่มีเรื่องนั้นมันก็ไม่มีประสบการณ์แบบนี้มันเหมือนกับเป็นบันไดขั้นหนึ่งให้เราเติบโตนะซึ่งมันไม่มีใครเลือกได้เลยว่าเราควรจะได้รับประสบการณ์แบบไหนนะแต่เมื่อทำเข้าสู่ใจแล้วเราจะขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เราผ่านมานะเราจะขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เราเติบโตที่ทำให้เราได้เรียนรู้นะที่ทำให้เรารู้จักทุกข์รู้จักเหตุแห่งทุกข์ให้เรารู้จักกับธรรมะคือทุกอย่างมันจะเป็นทุกอย่างที่ผ่านมาในประสบการณ์เป็นครูของเรานั่นเองนะมันเป็นอีกขั้นหนึ่งของคนที่ใจเนี่ยละเอียดพอที่จะรองรับกับธรรมะแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าใจเรายังไม่รองรับใจยังไม่ละเอียดพอที่จะรองรับธรรมมันก็หาเหตุหาผลถูกไหมในการหาเหตุหาผลนั้นมันก็จะมีความพอใจและความไม่พอใจนะถ้าเราช่วยได้เราก็ช่วยนะถูกไหมถ้าเราจะช่วยได้ถ้าเราจะเกื้อกูลได้เราก็ช่วยดูแล
เราอาจเคยทำอย่างนี้กับท่านมาก่อนนะคือทุกอย่างมันมีวิบากกรรมนะวิบากกรรมของใครของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วก็การตัดสินใจของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยนะเราอาจจะบอกอย่างนี้แต่เวลาที่ตัดสินใจจริงๆเราก็ตอบแทนไม่ได้มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของเราเองตัวของเราเองว่าเราจะดำเนินไปในทิศทางไหนมันขึ้นอยู่กับตัวของผู้นั้นเองมันบอกกันไม่ได้ทั้งหมดนะเหมือนกับตัดสินใจว่าอย่างหนึ่งแต่พอเจอสถานการณ์จริงเรากับตัดสินใจอีกแบบหนึ่งอีกอย่างเงี้ยมันบอกอย่างนั้นไม่ได้นะประสบการณ์มันจะสอนให้เราเติบโตนั่นเองขออ่านคำถามที่ค้างเมื่อคืนครับพระอาจารย์ครับ ขอโอกาสค่ะ เคยนั่งสมาธิแล้วเห็นตัวกิ้งออกไปอีกตัวหนึ่งเกิดขึ้นเร็วมากตกใจ ตั้งแต่นั้นมา ไม่กล้านั่งอีกเลย อือหือ ควรทำอย่างไรต่อคะ ก็ไม่ต้องทำยังไงนะไม่ต้องทำไง ถ้าเราเห็นแล้วเรายังไม่มีกำลังพอมันไม่ลงใจที่จะทำก็ไม่ต้องทำแสดงว่าเราได้แค่เท่านี้เอาเท่านี้อย่างนี้นะเราก็อยู่ในศีลธรรมอยู่ในทานเอาเท่านี้ไปก่อนนะบางคนก็ภาวนาไม่ได้นะบางคนเนี่ยสติแตกภาวนาไม่ได้นะแต่ให้เรามีสติอยู่กับตัวเองในการดำเนินชีวิตก็ใช้ได้แล้วนะให้รู้จักว่าอะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาปอะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษนะส่วนเรื่องนั้นมันยังไม่พร้อมนะยังไม่พร้อมบางคนก็ภาวนาไม่ได้บางคนเนี่ยมีศรัทธาทำบุญให้ทานได้แต่ชีวิตก็เมาอยู่ไม่ได้สนใจในการรักษาศีลแต่ให้ทานได้มีศรัทธามีความเคารพครูบาอาจารย์ก็มีอยู่นะมันเป็นขั้นของแต่ละคนนะบางคนได้แค่บวชรักษาศีลแต่ให้ปฏิบัติโอ้ไม่ได้เลยมันไม่ไปเลยมันไม่เอาเลยมันตันเลยอย่างเงี้ยนะบางคนก็เกื้อกูลมาพร้อมแล้วทั้งทานก็บริบูรณ์ศีลก็ไม่เคยเบียดเบียนใครบริบูรณ์มาเจริญจิตตภาวนาก็เห็นตามธรรมที่ท่านตัดอะไรก็เรียนรู้ได้เห็นได้เนี่ยนิสัยวาสนาของคนไม่เหมือนกันก็เหมือนที่ท่านตัดไว้นั่นแหละนะดอกบัวมี4เหล่านะกำลังนิสัยวาสนาของคนต่างกันนะให้ประพฤติตามความเหมาะสมแก่ธรรมนั้นของตน บางคนก็บวชมาครับ ก็อยากจะพ้นมาก อือฮึ ๆ แล้วบีบคั้นตัวเองมากๆทำให้สติหลุดอย่างเงี้ยครับ อือฮึ มันเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ มันก็มีเรื่องของกรรมวิบากแทรกนิดหน่อยแต่ด้วยกำลังศรัทธาที่ทำเนี่ยพอสติหลุดพอเขากลับมาได้มันก็เกื้อกูลการศึกษาเหมือนกันนะมันต้องอาศัยศรัทธาการทุ่มลงไปมันเลยบ้านั่นแหละถ้าจะพูดนะมันเลยบ้าปฏิบัติไปมันก็จะเห็นตัวเองเลยโค้งมันก็จะค่อยกลับมาถูกมันยากอยู่การปฏิบัติธรรมเนี่ยจะว่ายากไหมก็ยากนะแต่ก็ไม่ยากจนเกินไปจะว่าง่ายไหมมันก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปมันพอเหมาะกับเหตุปัจจัยนะเหตุดีผลดีนั่นแหละนะถ้าเหตุพิเศษผลก็พิเศษนะมันพอเหมาะกับเหตุปัจจัยนั้นจากที่เราศึกษามามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันมีเหตุในตัวของมันพอเห็นเขาหลุดแล้วเนี่ยครับ อือฮึ คนที่จะไปทำตามทีหลังนี่ก็กลัวครับ เราจะเป็นเหมือนเขาไหมนะ อ๋อใช่เป็นอย่างนั้นแหละมันต้องเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ตัวเองบางทีเราก็ไม่อาจเข้าใจได้บางทีเราก็จะคิดไปเองมันก็มีความกลัวเป็นธรรมดานะเรียนรู้เอาประสบการณ์มันก็สอนเราเอาคือเราไม่ต้องเชื่อความคิดตัวนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ คือมันก็เป็น ทำไปเลย มันเวลาที่มันมีเหตุการณ์แบบนี้มันก็เป็นเหตุให้เรา
เป็นเหตุให้เราระวังอ่ะมันก็เลยยั้งตัวเองไปด้วยเนอะไหมประสบการณ์มันก็สอนซึ่งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอย่างเราใช่ไหมเราก็ไม่เคยเห็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะเราก็พุ่งไปเลยเอาแต่อีกคนนึงเอาเห็นแทบจะทุกอย่างโอ้มันมีแบบนี้ด้วยหรืออะไรเงี้ยมันประสบการณ์ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเราแค่เรียนรู้ไปกับสิ่งที่เราเห็นนะแต่อย่าไปเชื่อมันหมายความว่าอย่าไปยึดถือเอาทั้งหมดคือมันเป็นบทเรียนให้เราเรียนรู้เฉยๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะเป็นบทเรียนให้เราเรียนรู้เฉยขอโอกาสครับ เราจะทำลายตัวตนในใจของเราได้อย่างไรครับ ๆก็ทำลายความเห็นนั่นเองอย่าไปเชื่อความเห็นตัวเองนะทิฏฐิหรือความเห็นของเรานี่แหละคือตัวตนมันมีทานมีศีลทานเนี่ยทำลายความตณีขี่เหนียวความยึดมั่นถือมั่นศีลเนี่ยทำลายความยึดถือความสำคัญตัวมันจะอยู่เหนืออารมณ์ความพอใจไม่พอใจคือศีลก็คือเกณฑ์ของธรรมะนะศีลปัญญาทำให้เราเห็นรอบรู้ได้รอบศีลมันเกื้อกูลกันความเห็นครับอาจารย์ครับ ความเห็นเนี่ยเวลาเราจะไปออกความคิดเห็นบางอย่าง มันก็จะบอกเราว่าสิ่งที่เราจะไปออกความคิดเห็นเนี่ยมันเกิดประโยชน์นะอย่างนี้มันหลอกเราไหมครับก็หลอกถ้าเขาไม่ถามก็ไม่ต้องออก เห็นไม่เห็นแต่ไม่เห็นคือเห็นมันอยู่แต่ไม่ได้สำคัญกับมันรู้มันมีความรู้เรื่องเนี้ยแต่ถ้าเขาไม่ได้ถามไม่ได้ต้องการความเห็นนี้เราก็แค่นิ่งเสียก็คือไม่ตามมันเว้นแต่มันไม่มีใครต้องการความไม่มีใครรู้อย่างเงี้ยแล้วก็มันเป็นอย่างนี้นะแนะนำได้เรื่องความเห็นมันก็มีที่ใช้ให้เกิดประโยชน์ก็มีถ้าเป็นทางโลกนะเหมือนทำงานก็ต้องมีความเห็นอ่ะพอเราเห็นแบบนี้ประสบการณ์มันสอนเราทำแบบนี้แล้วมันต้องมีความเห็นมันต้องมีเส้นทางในการดำเนินไปนะแต่ว่าเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยเราปฏิบัติเพื่อทำลายความเห็นนะมันคนละทางกันนะแต่เวลาที่เราทำงานเราก็ต้องรู้ว่าเราทำงานนะเวลาปฏิบัติก็ต้องวางความเห็นลงขอโอกาสครับ ช่วงที่ผมบวชเวลาฉันเสร็จเอาบาตรไปล้างเข้ามาในศาลาเห็นโทรศัพท์ของพระพี่เลี้ยงมีคนโทรเข้ามาแต่ท่านไม่อยู่เลยจะเอาไปให้ท่านแต่อีกจิตหนึ่งให้เอาไปเลยโดยไม่มีเจตนาเลยสำรวมจิตใหม่แล้วเอาโทรศัพท์ไปให้ท่านมีความเสี่ยงเป็นปาราชิกไหมครับมันคือตัวที่มันรู้จักเราดีที่สุดเลยก็คือมารที่ซ่อนอยู่ในใจเรามันจะรู้จุดอ่อนเรามันจะรู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรรู้จุดตายเรานะมารเนี่ยจะรู้นะทีเนี้ยมันแสดงขึ้นมาภายในใจเรานะเราไม่ได้มีเจตนามันคิดขึ้นมาของมันอ่ะคือมันจะกั้นเราไว้ไม่ให้เราไปต่อเราต้องมาทบทวนดูเจตนาของเราให้ชัดนะเจตนาของเราเนี่ยเมื่อเราชัดในเจตนานั้นแล้วนะเราจะเอาไปให้ท่านมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเป็นปาราชิกอะไรนะเจตนาเราไม่ได้คิดจะเอานี่ใช่ไหมแต่ความคิดมารมันแทรกเข้ามานะในตัวเรามีมารด้วยเหรอครับอาจารย์ครับมันแอบอยู่อ๋อครับมันไม่เปิดเผยมันคอยครอบงำคอยจูงนะเคยเห็นคนทำผิดแล้วจับได้ไหมผมไม่ได้ตั้งใจโดนครอบงำไปชั่วขณะเวลาฆ่าคนที่รักมันแทรกเข้ามาฆ่าคนที่รักเสร็จปุ๊บแล้วก็แบบ
เฮ้ยอะไรเนี่ยนะความมืดมันครอบงำนะมารนี่มีหลายประเภทมารมีอยู่5นะมารนี่คือผู้คอยขัดขวางทำลายไม่ให้สำเร็จมารคือผู้คอยขัดขวางทำลายไม่ให้สำเร็จนะมีอันนี้เขาเรียกว่ากิเลสมารกิเลสมารก็คือสิ่งที่นอนเนื่องอยู่ในใจนะความเกลียดค้านความโศกเศร้าความหวาดกลัวนะสิ่งเหล่านี้เป็นบริวารของกิเลสนะความมืดความไม่รู้นะความโลภความโกรธความหลงตัณหาราคะโทสะโมหะสิ่งเหล่านี้เรียกว่ากิเลสที่นอนอยู่ในใจสรรพสัตว์โดนมารที่เป็นกิเลสนี่แหละนะกิเลสมารเนี่ยนะคอยครอบงำชักจูงให้หมุนเวียนไปตามอำนาจของมันคนก็เลยออกจากมันไม่ได้เพราะโดนมารคุมอยู่นะนี่ว่าเรียกว่ากิเลสมารนะขันธมารก็คือร่างกายนี้เป็นธาตุของกิเลสนะตราบใดที่ยังไม่มีธรรมในใจนะกิเลสสั่งยังไงก็ไปตามธาตุคือสังขารมันมีขีดจำกัดมันแตกสลายได้มันตายได้นะมันบุบสลายได้ร่างกายเรียกว่าขันธมารนะสังขารมารก็คือความคิดมันจะมีความคิดที่คอยแทรกเรื่องความคิดไม่ดีแทรกเข้ามาอยู่ตลอดนะอยู่คนเดียวให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรใช่ไหมที่ว่ามันจะมีความคิดที่แทรกออกเข้ามาให้เราคิดแบบนั้นคิดแบบนี้คิดแบบนี้ได้อย่างพิสดารเรียกว่าสังขารมารเทวบุตรมารก็ความดีนะถือความดีแต่สำคัญว่าเอาความดีไปทำร้ายผู้อื่นได้นะก็ขัดขวางคนอื่นก็ขัดขวางตัวเองด้วยทำร้ายตัวเองด้วยดีกว่าคนอื่นก็ทำร้ายคนอื่นได้มีความริษยามีมารยาอยู่ในใจเห็นใครดีกว่าก็ไม่ได้เทวบุตรมารนะแล้วก็มัจจุมารคือความตายนะก็คือร่างกายมันมีขีดจำกัดเมื่อร่างกายตายแล้วมัจจุมารปุ๊บถ้างานนั้นยังไม่สำเร็จนะก็ยังไม่พ้นก็โดนสกัดด้วยมัจจุมารมารคือความตายที่พระพุทธเจ้าท่านเผชิญมารวันที่ท่านจะตรัสรู้อะครับพระอาจารย์ครับมารพวกนั้นมาจากไหนครับถ้าพูดนะคือมันจะมีมารประเภทหนึ่งที่คุมอยู่ในที่สุดของกามวจรนะถ้าเรียกว่าสวรรค์เนี่ยมารที่ว่าเนี่ยท้าวสวัตตีมารเนี่ยเป็นมารที่คุมอยู่นะเทวดาชั้นไหนก็ตามไม่สามารถเลยอำนาจแห่งมารนี้ไปได้เพราะถูกอำนาจของกามคุมอยู่นะหน้าที่ของมารเนี่ยจะมีหน้าที่ทดสอบบารมีทดสอบบารมีคือคอยสกัดคอยลองของคอยสกัดคอยลองของนะอย่าว่าแต่สมัยนั้นเลยนะในยุคสมัยของพวกเราเนี่ยเวลาที่มีคนบำเพ็ญบารมีเริ่มเด่นขึ้นมาเนี่ยก็จะมีมารเข้ามาทดสอบบารมีจะแทรกเข้ามาทดสอบดูว่าของจริงไหมหน้าที่ของเขาเนี่ยคือทดสอบบารมีนะอยู่สูงสุดในสวรรค์คือในสวรรค์เนี่ยคือมารคุมนะก็เลยว่ามารเนี่ยมีลูกสาวพญามารนะมีลูกสาวพญามารเนี่ยคอยเขาเรียกว่าอะไรคอยคุมคอยครอบงำคอยควบคุมให้เพลิดเพลินหลงไหลอยู่นี่อำนาจของมารพร้อมกับลูกสาวมารธิดามารทั้งหลายนะมีไว้ลองของคนที่บำเพ็ญบารมีนะมานี่มันมีหลายมารนะมารที่อยู่ในใจก็มี
กิเลสมารก็มีสังขารมารก็มีที่ท่านไปเจอนะเราเจอท่านแล้วสังขารไปเจอสิ่งที่สร้างอยู่ภายในก็มีนะ ที่ท่านเรียกว่านาย ใน นายสร้างเรือน ใช่ใช่ตัณหาสังขารนายช่างเรือนท่านสร้างเราอีกไม่ได้ เพราะมันมีสังขารปรุงแต่งต่อไปนี่เรียกว่าสังขารน้ำมันอีกตัวหนึ่งที่เราให้ฟังนั่นแหละมี5 ตัวนะ ทีนี้เราจะชนะมารพวกนี้ได้ยังไงครับ ต้องอาศัยกำลังที่เราบำเพ็ญมา ถ้าเรากำลังยังบำเพ็ญมาไม่ดีพอก็สู้ไม่ไหวต้านทานไม่ไหวเราก็จะพังไปเพราะอำนาจแห่งมารย่อยยับไปได้แต่ถ้าเราบำเพ็ญบารมีนะมีความสำรวมระมัดระวังฝึกตบะอินทรีย์ให้แก่กล้าและอย่างลงไปในธรรมะของพระเจ้านะคือธรรมะของพระเจ้าเนี่ยเป็นธรรมที่พิชิตมารสามารถเอาชนะหมู่มารได้โดยที่ไม่ต้องคล้องสายธนูไม่ต้องใช้พละกำลังอะไรนะก็เรียกว่าใช้กำลังสติสมาธิปัญญาบริบูรณ์ก็จะฝ่าฟันไปได้แต่กำลังของแต่ละคนมันไม่เท่ากันมันก็เลยมีทั้งผู้พ่ายแพ้นะมีทั้งผู้ได้รับชัยชนะมีทั้งผู้เดินทางมันจะมีอีกบทสวดมนต์ครับพระอาจารย์ครับ ที่เวลานักปฏิบัติธรรมเข้าไปในป่าครับ เวลาเราสวดมนต์บางคนก็บอกว่ามันกันผีไม่ได้หรอก บางคนก็บอกว่ามันช่วยได้สรุปแล้วบทสวดมนต์นี้ช่วยเราได้ไหมครับพระอาจารย์ครับ ก็ช่วยได้นะตราบใดก็ตามที่ใจเรายังไม่มีกำลังเราก็ต้องอาศัยเครื่องช่วยนะเหมือนเด็กที่ยังไม่โตก็ต้องอุ้มไปก่อนนะบทสวดมนต์เนี่ยก็ช่วยได้มันเป็นอุบายในการฝึกใจให้เกิดความตั้งมั่นนะความตั้งมั่นนี้ก็จะเกื้อกูลไปถึงสติสมาธิปัญญาอุบายอันชอบที่จะพ้นจากความกลัวนั้นได้นะแต่ถ้ายังไม่มีกำลังก็จำเป็นจะต้องมีสิ่งเหล่านี้ไว้เป็นเขาเรียกว่าไว้เป็นเครื่องระลึกไว้เป็นเครื่องระลึกไว้มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเติบโตได้เลยนึกออกไหมตอนเด็กๆนะตอนเด็กๆเนี่ยแค่แม่อุ้มไปขึ้นรถนักเรียนเนี่ยมันก็จะตายอยู่แล้วไม่ได้ไปอยู่ป่าอยู่เห็นผีอะไรแค่จะมันเรียนรู้อ่ะง่ายเรียนรู้มันเป็นการเรียนรู้นะการสวดมนต์ก็เป็นอุบายในการฝึกจิตใจของเรานะจิตใจเรามันเหมือนเด็กอ่อนเมื่อไหร่ที่มันยังไม่มีกำลังที่จะคุ้มครองตัวเองได้นะมันก็จะกลัวนะหาที่พึ่งไม่เจอนะบางคนก็อาศัยบทสวดมนต์นะพอเราสวดมนต์ไปแล้วฝึกฝนจิตใจจนเกิดกำลังของมีสติกำลังตั้งมั่นฝึกบ่อยแล้วเผชิญต่อหน้าเรียนรู้บ่อยแล้วมันเกื้อกูลกันในการศึกษานั่นเองนะถ้าพูดอ่ะมันพูดได้เนอะไหมพูดได้เวลากลัวเนี่ยมันไม่มีหรอกบทสวดมนต์ก็ใช่อยู่ มันฉุกเฉินนะแต่ตอนที่เรากำลังเรียนรู้ในการต่อสู้ในการฝึกฝนเนี่ยมันก็มีอุบายในการฝึกฝนนะเป็นอุบายในการฝึกฝนนะสำหรับเราเองเราเห็นว่ามันเป็นขั้นหนึ่งของการศึกษาเหมือนกันเป็นอุบายในการเรียนรู้เหมือนกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งครับอาจารย์ครับพระเครื่องครับ อือ กันผีได้ไหมครับ พระเครื่องกันผีมันก็มีผีภายนอกนะผีภายนอกที่เป็นสัมภเวสีเนี่ยมนุษย์พวกเนี้ยพวกนี้มันก็มีทั้งสัมมาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิมีทั้งทำร้ายมนุษย์ก็มีนะกินตับกินปอดก็มีเหมือนกันพวกนี้มีหลายชนิดนะพระเครื่องที่มีพุทธคุณนะก็มีนะพุทธคุณมีพุทธคุณคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็มีนะมันก็มีรายละเอียดของมันอีกนะรายละเอียดของมันถ้ามีพุทธคุณเนี่ยผีจะกลัวเหรอครับอาจารย์ครับ
เอ่อพุทธคุณเนี่ยเป็นเหมือนกับพลังงานบริสุทธิ์ที่หาประมาณไม่ได้นะเหมือนช่วยชะล้างเหมือนช่วยขจัดนะเหมือนช่วยขจัดความกลัวความหวาดกลัวความหวาดระแวงสิ่งต่างๆนะเหมือนช่วยขี้ใครเป็นพุทธคุณเนี่ยเมื่อพุทธคุณเกิดขึ้นบนโลกใบนี้พุทธคุณนั้นยังมีอานุภาพคนที่เข้าไปถึงกระแสของพุทธคุณนะใจก็จะบริสุทธิ์นะขจัดความกังวลความหวาดกลัวความหวาดระแวงเนี่ยปัดเป่านะทีนี้อุบายนะอุบายนะในการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเราไม่รู้จะลึกถึงได้ยังไงในสมัยก่อนนะอย่างเงี้ยอยู่แบบกันดารไม่มีโรงเรียนไม่มีอะไรพระก็อยู่วิเวกภาวนาคนที่เขาจะศึกษาแบบเป็นองค์ความรู้เนี่ยมันน้อยคนที่จะแบบมีองค์ความรู้ในการศึกษาไม่มีห้องสมุดแบบสมัยพวกเรานะคนต้องรีบมารีบไปเพราะต้องรีบหนีสงครามนะการเป็นอยู่อะไรยังไงนะอุบายของครูบาอาจารย์ท่านก็ทำพระเครื่องเป็นเครื่องระลึกถึงนะพูดระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้านะอย่างเงี้ยระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะเมื่อใจมันมีกำลังมันก็ผ่านไปได้นะใจมีพละมีกำลังนะมีกำลังมีศรัทธามีวิริยะใช่ไหมมีกำลังนะพุทธคุณเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณรู้ได้เฉพาะตัวจะไปพูดให้ใครฟังได้ล่ะของพวกนี้เพราะเป็นสิ่งที่มันหยิบขึ้นมาไม่ได้เหมือนเรื่องบุญแต่เป็นเรื่องที่เห็นได้เฉพาะตัวเองรู้ได้นะมีสำหรับคนที่มีไม่มีสำหรับคนที่ไม่มีนะที่บอกมี เรื่องบุญเนี่ยเป็นยังไงครับอาจารย์ครับบาปบุญเนี่ยครับอาจารย์ครับเรื่องบุญก็บุญกับบาปแค่เรื่องบุญกับเรื่องบาปเนี่ยมันก็หยิบให้กันดูไม่ได้เพราะมันเป็นสมบัติของใจนะเราเคยสงสัยเหมือนกันบุญเป็นยังไงบาปเป็นยังไงทีนี้เรามาเห็นชีวิตของสรรพสัตว์เพราะสรรพสัตว์ที่เขาทุกข์อยู่เพราะเขาไม่รู้จักบุญทีนี้แล้วคนที่เขารู้จักบุญเขาอยู่กันยังไงอ๋อเขามีความกตัญญูมีความรับผิดชอบเขาเห็นตรงตามความจริงได้เขาเรียนรู้ได้แต่คนที่ไม่เห็นบุญเหมือนคนตาบอดที่ไม่รู้จักสีเขียวสีฟ้าสีแดงสีเหลืองแต่ในความเป็นจริงมันมีอยู่แต่เพราะตัวเองไม่เห็นก็เลยว่ามันไม่มีเพราะคนที่เห็นบุญก็เลยขวนขวายในการทำบุญคนที่เห็นบุญก็เลยเห็นว่าอ๋อคือการตอบแทนคุณของบิดามารดาความอดทนความรับผิดชอบศีลธรรมต่างๆทานศีลจิตภาวนาทำแล้วมันมีอิทธิพลมีอานิสงส์ต่อใจเราต่อเพื่อนร่วมโลกของเราเห็นชัดด้วยตัวเองซึ่งไม่สามารถอธิบายให้ใครฟังได้เพราะคนที่ไม่เห็นก็ไม่เห็นจริงๆเหมือนคนตาบอดที่ไม่รู้ว่ามีสีฟ้าสีแดงสีเหลืองมีอยู่ทีนี้คนที่ไม่เห็นว่าบุญมีบาปมีเขาก็เลยอยู่ในความมืดพออยู่ในความมืดเขาก็เลยประกอบกรรมที่เขาเรียกว่าที่เป็นความหลงก็คือดีบ้างชั่วบ้างอย่างเงี้ยนะหมุนเวียนกันไปพอนานวันเข้าเพราะความไม่รู้นั้นนะทำให้เขาสั่งสมความมืดมานานเขาก็เลยไม่สามารถออกจากทุกข์ได้เพราะถูกขังอยู่ด้วยความทุกข์นั่นเองเพราะมันทุกข์จนไม่รู้ทิศไหนเป็นทิศไหนมันเลยเป็นอันตรายมากคนที่ไม่รู้จักบุญจากบาปแค่บุญแค่บาปเนี่ยก็สุดวิสัยแล้วนะเพราะบางคนเขาบอกว่าบุญไม่มีหรอกบาปไม่มีหรอกแต่เขาก็ออกจากทุกข์ไม่ได้เพราะเราว่าบุญไม่มีทำไปทำไมบาปไม่มีแต่ชีวิตเขาก็ยังวนเวียนอยู่กับเพ
เพลิงแห่งทุกข์เพลิงของความโลภความโกรธความหลงเพราะตาบอดเพราะไม่เห็นว่าบุญมีบาปมีแต่คนตาดีเขาก็มีศรัทธาถึงมีคนไปทำบุญไงถึงมีคุณเห็นประโยชน์ทำบุญเกื้อกูลประโยชน์สาธารณประโยชน์บุญก็เกิดขึ้นกับใจเขาก็เห็นว่าโอ้มันมีจริงๆเนาะโอ้ไม่น่าเชื่อว่าบุญที่เราทำไว้มีจริงๆเนาะอย่างเงี้ยเขาก็เลยศรัทธาก็เลยเชื่อนี่เองคือความต่างนะ บางคนที่ทำบุญแล้วหวังลาภสักการะครับแต่พอไม่ได้เขาก็บอกว่าบุญมันนั้นไม่มีมันก็เป็นเบื้องต้นของการศึกษามันก็เป็นธรรมดาว่าเราทำแบบนี้ผลต้องเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าความรู้ยังไม่ละเอียดพอที่จะเห็นว่าบุญคืออะไรนะบุญคืออิสระจากความยึดถือใจที่เป็นอิสระจากความยึดถือนั่นแหละใจรู้จักบุญเพียงแค่จิตสงบเพียงแค่ขณะเดียวเราจะเห็นชัดเลยว่าธรรมนี่มีหรือไม่มีพระพุทธเจ้านี่มีหรือไม่มีพระอริยสาวกมีหรือไม่มีเราสติปัญญาน้อยๆยังพอรู้พอเห็นได้มันจะชัดขึ้นมาเลยแค่ใจสงบเพียงแค่ขณะเดียวนะอานิสงส์ถึงมากมายมหาศาลเพราะจะทำให้เราเห็นตามความจริงได้เห็นตรงตามความเป็นจริงได้นะ อ๋อที่เราฝึกกันเนี่ยก็คืออยากไปให้เห็นแค่ขณะเดียวขณะนั้นใช่ไหมครับใช่แล้วขนขวายเพียงแค่ขณะเดียวนี่แหละขนขวายมาเพียงแค่ขณะเดียวพอได้เห็นขณะนี้ขณะเดียวเท่านั้นแหละบุญก็ดีกุศลก็ดีมันจะเกื้อกูลกันทำให้เราเรียนรู้ได้นะกุศลเนี่ยจะเกื้อกูลในการศึกษากุศลคือความฉลาดในการเรียนรู้ตามความจริงคนที่มีความฉลาดในการเรียนรู้ที่ตรงต่อความจริงก็จะพาตนพ้นจากทุกข์ได้ฉลาดในการเรียนรู้ฟังธรรมก็รู้แจ้งแทงตลอดรู้ได้เร็วนะเรียกว่ากุศลมีกุศลแล้วสิ่งที่มันคาอยู่ในใจเรามันก็จะขาดจากใจเราเองเหรอครับอาจารย์ ใช่แล้วความบางคนฟังครูบาอาจารย์ไม่รู้เรื่องแต่ในใจนี่มันโล่งไปเลยแค่คุยด้วยใจที่มันเคยเศร้าหมองที่มันเคยมืดมนอย่างเงี้ยเพียงแค่ได้ยินได้ฟังเนี่ยมันเคลียร์เรื่องนั้นออกจากใจไปเลยมันเหนือภาษาพูดเหนือเหตุเหนือผลนอกเหตุเหนือผลเหนือคำอธิบายไม่มีตรรกะไหนที่จะเอามาใช้ได้เอามาพิสูจน์ได้นะแต่บัณฑิตพอรู้ได้นะ พอพูดเรื่องบุญแล้วก็บาปครับทีเนี้ยบุญเป็นเหตุให้ไปเกิดในสวรรค์บาปเป็นเหตุให้มาเกิดในนรกอย่างนี้ครับแล้วคนที่ไม่เคยเห็นเนี่ยเขาจะเชื่อสิ่งนี้ได้ยังไงครับอาจารย์ครับเราเรียกว่าเป็นการอุปมาให้เราเห็นว่าโลกมนุษย์เนี่ยมันมีความต่างกันของการเกิดโลกมนุษย์เนี่ยการเกิดก็ต่างกันเกิดในครรภ์ก็มีเกิดในไข่ก็มีเกิดในมูดในโคตรก็มีนะเกิดแบบโอปปาติกะคือผุดขึ้นเกิดก็มีนะอยู่ดีเราบ้วนน้ำลายลงไปปุ๊บแบคทีเรียก็อุบัติขึ้นมาเลยนะเชื้อโรคต่างๆอุบัติขึ้นมาในตัวของมันนะการเกิดแม้แต่ความเป็นมนุษย์ก็มีทั้งมนุษย์ชั้นดีมนุษย์ชั้นกลางมนุษย์ชั้นด้อยนะมนุษย์ชั้นดีก็เกิดในตระกูลดีมีสติปัญญาสมบูรณ์มีความรู้มีความสามารถใช่ไหมชั้นกลางก็แบบพวกเราท่านนะชั้นด้อยก็พวกพิกลพิการตาบอดหูหนวกเป็นโรคร้ายใช่ไหมการเกิดเนี่ยต่างกันพบก็ต่างกันบางคนเกิดในประเทศที่มีข้าวอุดมสมบูรณ์มีน้ำอุดมสมบูรณ์มีทรัพยากรบางคนเกิดประเทศที่เต็มไปด้วยความแห้งแล้งบางคนเกิดขึ้นมาเนี่ยต้องโดนเขาผลักไสไล่ส่งให้ลงเรือเห็นไหมที่เราเห็นข่าวนะชาวโรฮิงญาทั้งหลายเนี่ยการเกิดที่ต่างกันนี่แหละนะเราจะรู้ก็ตามหรือไม่รู้ก็ตามแต่สรรพสัตว์ย่อมหมุนเวียนไปตามสมบัติของใครของมันเราจะชอบก็ตามหรือไม่ชอบก็ตามเหมือนเรามาเกิดเราไม่ชอบในความเป็นผู้หญิงก็ตามไม่ชอบความเป็นผู้ชายก็ตามไม่ชอบความเป็นกระเทยก็ตามแต่ทุกคนก็ต้องหมุนเวียนไปตามสมบัติของใครของมันนะมันเป็นเรื่องของใครของมันนะถ้าเรียกว่าสัจธรรมคือความจริงของโลกมันหมุนไปตามสมบัติคือใจของใครของมันเนี่ย
โอกาสที่คนที่รองรับกับพระสัทธรรมได้ถึงจะเหมือนกับเปิดตาตื่นขึ้นมา เห็นโลกตามความจริงได้คืออาศัยธรรมะของพระเจ้าทำให้เรามาเห็นโลกตามความเป็นจริงได้ถ้าไม่มีธรรมะของพระเจ้าเราจะเห็นโลกไปตามประสบการณ์ของตัวเองนะพอมีธรรมะก็ทำให้เรามองโลกผ่านความจริงได้ธรรมะที่พระเจ้าตรัสไว้ทำให้เราเห็นความจริงนะแต่ถ้าไม่ได้ศึกษาธรรมะก็จะเห็นโลกผ่านประสบการณ์ตัวเองนะจนเข้าใจว่าบางทีโลกทั้งโลกจะต้องเป็นเหมือนอย่างที่เราเห็นเท่านั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วคนเรามันมีภพที่ต่างกันมีที่มาที่ต่างกันมีที่ไปต่างกันสรรพสัตว์ล้วนแล้วแต่หมุนไปตามเรื่องราวของใครของมันเราไม่มีทางเข้าใจใครได้หรอกมีแต่เราต้องศึกษาหนทางของตัวเองว่าเราเห็นว่าอะไรเป็นก็เรียกว่าอะไรเป็นค่ามีคุณค่ากับเราเราต้องรู้ด้วยตัวเองว่าสิ่งไหนในโลกนี้มีคุณค่ากับใจเรานะก็ต้องศึกษาเอาเองนะพูดให้ฟังเฉยๆนะ บางคนเขาบอกเขานั่งสมาธิแล้วครับอาจารย์ครับเขาไปเห็นนรกเห็นสวรรค์อย่างนี้ครับแต่ว่าการกระทำของเขาก็เหมือนว่าเขาก็ไม่ได้ดิ้นรนเพื่อจะออกจากทุกข์อันนี้มันคือนิมิตจริงหรือว่ามันเป็นนิมิตหลอกครับอาจารย์ครับแม้ว่าจะเห็นแต่ถ้าไม่รู้จักทางมันก็ไปไม่ได้มันสำคัญเลยคือคนบอกทางนะเหมือนเรื่องเด็กชายงูเหลือมเด็กชายงูเหลือมเนี่ยรู้ว่าชาติก่อนตัวเองเป็นงูเหลือมเคยต่อสู้กับนายพรานพอมาเกิดเป็นคนก็มีเกลียดงูตามมาด้วยเกิดเป็นงูนะตอนสุดท้ายเขาก็เลยถามว่าถ้าเลือกได้ให้เกิดเป็นอะไรเขาจะกลับไปเกิดเป็นงู มันจำกัดอยู่ในความคิดของตัวเองความรู้ของตัวเองถึงบอกว่าเรามองโลกผ่านประสบการณ์ของตัวเองถ้าเราไม่รู้จักธรรมะเราจะไม่รู้จักทางออกเลยหนทางที่พ้นไปมีอยู่แต่เขาไม่รู้เพราะไม่เคยได้เห็นได้ยินได้ฟังว่าคนไม่รู้คือไม่รู้นะเป็นอย่างนั้นยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยคนกลับระลึกชาติกลับมาเกิดเยอะมากครับแต่ว่าผมก็ไม่เห็นว่าเขาจะอยากจะพ้นทุกข์เพราะว่าเขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเขาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ทุกภพทุกชาติเนี่ยครับนั่นแหละถึงบอกว่าคนที่จะแสวงหาหนทางการออกจากการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเป็นคนกลุ่มน้อยมากนะที่จะแบบรู้ว่าทางนี้เป็นทางที่พ้นเป็นทางที่พ้นเป็นความหมดจดจากเชื้อคือมันน้อยคนนะคือโอกาสเจอยากถึงบอกไงได้เจอครูบาอาจารย์ได้เห็นคือจะเห็นแล้วศรัทธาก็ยากได้เห็นแล้วเกิดศรัทธานี่ก็ยากเมื่อมีศรัทธาแล้วจะได้เข้าไปนั่งใกล้ๆก็ยากเมื่อไปนั่งใกล้ๆแล้วท่านจะพูดให้ฟังก็ยากอีกนะเมื่อฟังแล้วจะเข้าใจก็ยากที่จะเข้าใจนะเมื่อเข้าใจแล้วจะน้อมนำไปปฏิบัติตามก็ยากอีกมันยากไปเรื่อยๆยากไปหมดอ่ะนะแต่ผู้ที่น้อมนำไปปฏิบัติธรรมแล้วท่านกล่าวว่าธรรมนี้ไม่ยากเลยเห็นไหมเราก็ท่านไปได้เราก็ไปได้เมื่อลองปฏิบัติดูแล้วถึงจะรู้ว่าโอ้เราก็ไปได้อย่างที่เราเคยบอกว่าหลายคนน่ะเราดีกว่าเราเยอะนะเรื่องความบ้าบอคอแตกนะแล้วว่าหลายคนเนี่ยยังรู้จากคุณของบิดามารดารู้จักทานรู้จักศีลขนขวายในธรรมมาตั้งแต่แบบเป็นวัยรุ่นอ่ะอย่างเราแบบโอ้เราก็เป็นไปได้เนาะแต่ถ้ามองดูดีเรายังเป็นไปได้เลยทำไมเขาจะเป็นไปไม่ได้ถ้าเรามองดูดีนะเรายังเห็นได้ทำไมเขาคนอื่นจะเห็นไม่ได้เรามีสติปัญญาน้อยๆยังพอรู้พอเห็นได้ทำไมคนที่เขามีความเฉลียวฉลาดยิ่งกว่าเราทำไมจะไม่มีมันประจักษ์ขึ้นมากว่าที่พระอาจารย์จะเห็นได้นะครับพระอาจารย์ใช้เวลานานไหมครับพระอาจารย์ครับก็หลายกับหลายกันอยู่เหมือนกันคือเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์บ้างอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะบ่มบำเพ็ญมาหลายภพหลายชาติมันก็นานอยู่เหมือนกัน
แค่ชาติหนึ่งกว่าจะตายก็บ้าบอคอแตกหลายเรื่องหลายราวก็จะรู้จักทาง แล้วเหตุที่ในชาตินั้นที่พระอาจารย์ยังมั่นลงในพระพุทธศาสนาจริงๆเนี่ยคือมีเหตุเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ จุดเริ่มต้นของเรามันเกิดขึ้นจากการเข้าไปทำบุญ จากคนยากจน ไม่มีบ้านไม่มีที่อยู่อาศัยล่อนเล่พเนจรไปนะไปเจอวัดแห่งหนึ่งเขามีงานบุญปิดทองนี่แหละนะแล้วก็มีเงินนิดเดียวนะมีเงินน้อยถ้าเปรียบเทียบกับ1 บาทถ้าจะเปรียบเทียบนะขอบูชาแผ่นทองไปอธิษฐานจิตจุดเริ่มต้นเลยนะอธิษฐานจิตโอ้บุญถ้าเขาว่ามันมีบุญถ้าบุญมีจริงๆเนี่ยก็ให้เราได้พัฒนาตัวเองหน่อยนะปิดทอง แล้วหลังจากนั้นมาก็ได้เดินในเส้นทางของพุทธะตลอดใช่ไหมครับอาจารย์ครับใช่ก็เริ่มวนเวียนเกี่ยวข้องนะเริ่มวนเวียนมาเกี่ยวข้องทันบ้างนะไม่ทันบ้างแต่ก็ยังมีนิสัยอยู่นิสัยของทานศีลเนี่ยเริ่มบำเพ็ญนะก็วนเวียนทุกยากมาอย่างนั้นแหละหมุนเวียนกันไปขอถามพระอาจารย์นะคะผู้ที่เห็นความคิดแม้กำลังจะคิดมันก็เห็นแม้อารมณ์กำลังจะเกิดขึ้นจากการส่งต่อมาจากความคิดและหยุดได้เมื่อเห็นผู้นี้คือผู้ที่เดินปัญญาได้แล้วใช่ไหมคะกราบสาธุค่ะพระอาจารย์คือถ้าเราสังเกตเห็นนะเนาะมันก็จะเกิดปัญญานั่นแหละนะถ้าเราเห็นมันเกิดนั่นแหละคือปัญญาเกิดนะถ้าเราเห็นการเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงความดับลงนั่นแหละเรียกว่าปัญญาเกิดนะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยแหละเรียกว่าเห็นมีปัญญามีดวงตานะปัญญาได้เกิดขึ้นแล้วแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วเห็นตัวนี้เห็นกี่ครั้งครับอาจารย์ครับเห็นเกิดดับเนี่ยครับเห็นเกิดดับเพียงแค่ครั้งเดียวมันก็เชื่อมโยงทั้งหมดเลยเรียกว่าเป็นกำลังของมหาสติปัญญาเห็นไปแค่ครั้งเดียวนะปุ๊บมันก็แทงเลยปุ๊บแต่กิเลสจะเบาบางลงนี่ขึ้นอยู่กับขั้นภายในใจแต่เห็นขั้นนึงเนี่ยเข้ากระแสเลยรู้ได้เลยว่าธรรมะนี่จริงหรือไม่จริงรู้ได้ด้วยตัวเองเลยเราปฏิบัติเพื่อนปฏิบัติแล้วเขาชอบไลน์มาบอกว่าเอาบุญสวดมนต์นั่งสมาธิมาฝากทุกๆวันในใจมันรู้สึกรำคาญ แต่ไม่เคยว่าให้เพื่อน คิดในใจว่าดีแล้วที่เขานึกถึงเราไปขัดเขาเดี๋ยวเขาก็ไม่ทำต่อเพราะอะไรคะมันถึงเป็นแบบนี้คะเราไม่เข้าใจเขาไง ก็ดีแล้วล่ะสวัสดีวันจันทร์ สวัสดีวันอังคารสวัสดีวันพุธนะโอ้ส่งอะไรมาน่ารำคาญ นะเขาแค่รายงานตัวเขาว่างี้เขาเหงานะเขาว่าอะไรนะที่ส่งให้ได้เนี่ยเพื่อให้ยืนยันว่ายังมีชีวิตอยู่นะ ยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตายส่งเพื่อยืนยันตัวตนนะเราไม่มีทางเข้าใจเหตุผลของใครได้นะไหมมีพื้นที่ให้เขานั่นแหละไม่ทำร้ายใจเขาสาธุจบแล้ว
กับพระอาจารย์ครับ ตอนที่เราเหนื่อยที่สุดแล้วเราไม่พอใจมันคืออัตตาหรือโทสะครับ อะไรนะเหนื่อยที่สุด เหนื่อยที่สุดครับ แล้วเขาไม่พอใจครับ ก็ถามว่ามันคืออัตตาหรือโทสะครับ มันก็ทั้งสองนั่นแหละนะเพราะมันเหนื่อยไง มันก็เลยมีโทสะ ทั้งสองนั่นแหละ จริงๆแล้วการรายงานตัวเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ มันเป็นการแสดงออกถึงความรักอย่างหนึ่งสวัสดีวันจันทร์เขาคิดถึงเราเขาก็เลยส่งให้เราเป็นการแสดงออกถึงความรักอย่างหนึ่งคนส่งอะไรนะไปเจออะไรตลกส่งมาให้ดู อยากแบ่งปันเรื่องราวดีๆเป็นการแสดงออกถึงความรักอย่างหนึ่ง แต่บางคนก็จะสอนธรรมะครับอาจารย์ครับ มันก็มีหลายสาย เหมือนผู้ชายสายครูบาอาจารย์ สายครูบาอาจารย์ก็จะเทศอย่างเดียว กลับมาถึงบ้านก็ไปหาครูบาอาจารย์มาถึงบ้าน เจอแฟนก็เทศให้แฟนฟังก่อน อยากสอนนะสายครูบาอาจารย์ สายฮีโร่ต้องเขาเรียกอะไรต้องเป็นอะไรนะต้องเป็นพระเอก ต้องเป็นซูเปอร์ฮีโร่เขาถึงจะพอใจ ถ้าให้เขาเป็นตัวรองเนี่ยเขาจะไม่โอเคมันมีหลายสายบางคนก็ตรงไหนก็ได้ขอให้มันไปได้มันมีในใจไม่เหมือนกันสายครูบาอาจารย์ แล้วตัวที่อยากสอนเนี่ยครับอาจารย์ครับ มันคือกิเลสไหมครับ กิเลสดิมันดิ้นรนอยู่นะอยากสอนนี่ก็เป็นกิเลสนะดิ้นรน ครับแสดงว่าผู้ปฏิบัติเนี่ยคือต้องทันตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับ ใช่แล้วมันบีบคั้นมากเลย อยากบอกอยากสอนเห็นจนมันเบาบางลงมันจนไม่ยึดมั่นถือมั่นอ่ะยิ่งยึดมั่นถือมั่นเนี่ยยิ่งผลักดันรุนแรงนะว่าเรารู้เราเห็นเราเป็นมันเลยอยากบอกอยากสอน เราต้องเห็นมันแล้วก็วางเฉยกับมันอยู่อย่างนี้เรื่อยๆใช่ไหมครับอาจารย์ ใช่รู้ทันมัน เราเห็นท่านแล้วตัวอยากสอนมารนี่มันกลัวเรารู้ทันมัน พอรู้ทันปุ๊บมันก็หนีเหมือนกันเอ้ารู้แล้วเหรอไปแล้วว่างั้น มาเอ้ารู้ทันเหรอไปดีกว่าอย่างเงี้ยเขากลัวเรารู้ทัน มันละเอียดมากเลยนะครับอาจารย์ครับตัวนี้ ถ้ามันคิดว่ามันมีความรู้มันก็จะไปสอนคนอื่นแล้ว แต่พอให้ทวนกลับมาดูตัวมันเองเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่อยากสอนนะรู้ไหม ครับ รู้สึกว่ามันสุดวิสัยแล้วล่ะเท้ามหาพรหมไปพระราธนาท่านก็เลยจะเกิดประโยชน์ต่อคนท่านก็เลยขนขวายมีคนอาราธนา ถ้าอย่างเราไม่มีคนอาราธนาไม่มีคนถามมันนะถ้าจะว่าเราไม่มีคนเราไปพูดอย่างเงี้ยมันไม่มีใครอะไรอยู่ดีเรามาพูดอย่างเงี้ยมันไม่ตรงมันไม่ลงนะมีคนถามนะมีคนถามมีคนนิมนต์เห็นไหมมีคนถามมีคนนิมนต์มีคนถามมีคนตอบมีคนนิมนต์นะพูดคุยกันเนาะช่วงบ่ายๆช่วงเที่ยงบ่ายขออีกหนึ่งคำถามครับอาจารย์ครับ น้อมกราบนมัสการพระอาจารย์ไม่เคยฝึกสมาธิ แต่ฟังธรรมะพระอาจารย์ทุกวัน แต่เริ่มรู้สึกตัวเวลาทำอะไรได้ไหมคะ ได้มันจะซึมซับไปเองนะเราฟังบ่อยๆมันก็เกื้อกูลเหมือนกันเกื้อกูลการเรียนรู้เหมือนกัน
สิ่งที่เราไม่เคยเข้าใจมันก็จะเข้าใจชัดขึ้นได้เกื้อกูลการเรียนรู้เหมือนกันสุดท้ายมันก็วนกลับมาหาเรื่องสมาธิหาเรื่องสติอยู่ดีมันแยกจากกันไม่ได้หรอกสติสมาธิปัญญาจะต้องไปด้วยกันมีปัญญามันก็ต้องวนกลับมาหาสมาธิมาเจริญสติอยู่เนี่ยวนไปวนมาอยู่เนี่ยมันจะเกื้อกูลกันนั่นเองครับอาจารย์ครับ โอเคเนาะตอนกลางวันก็ขออนุโมทนาเนาะขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทิน สาธุ